สวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้เมนูสันขึ้นหางครับพาพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าครับมื้อนี้พ่อกันคือเก่าครับหลายเชฟคือเก่าครับมื้อนี้เชฟบีครับนี่เชฟบีเชฟปอทำอะไรครับกินนั่นครับวันนี้หัวหมูหูหมูค่ะหืมหูหมูบอกมันชัดเจนครับเชฟหญิงครับหูหมูครับพี่น้องหมูกินหมูวันนี้หมูกินหมูเนี่ยอยู่แนวกินอ้าวหน้าที่เชฟอิงก็ว่าสิไปกินเนื้อย่างอันนี้เขาใส่บ่นี่อันนี้คืออะไรครับนี่หอมนี่ผักครับวัตถุดิบเฮาหามาเองครับพี่น้องอยู่ไสครับอันนี้เอาบักแดงตำแล้วก็มีโซ่ซีบักแดงมานะกินได้บ่กินได้บ้างอันนี้แค่นี้อันนี้ชุกไปหูหมูนี่นึ่งแล้วนึ่งอยู่แต่ว่าเขาจะโดดรัวขึ้นมาก็ได้แม่นตัวอันนี้เชฟอิงอันไปเอานั่นเขาเหนียวมาใส่กล่องเลยเนี่ยเอากล่องมาใส่ข้าวเหนียวแม่นครับทำไมเราข้าวเหนียวใส่กล่องโหดระบบไฟเอาบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกครับเสียงอึ่งไปจับอึ่งเลยเสียงอึ่งห้องปลาทำมาใส่อึ่งเฮ้ยนี่ปลาแววเพชรใช่เข้าไปไต่อึ่งบ่เสียงอึ่งขนาดไหนครับพี่น้องแต่ว่าเฮากะถึงฝนจะตกแต่กับบ่เศร้าเฮ็ดอยู่ให้กินครับยำนี่มะเขือเทศเป็นตำบักแสงไหมบ่ใส่มื้อนั้นก็บ่ใส่เด้ใครมันซื้อมาหยังครับนี่มื้อนี้ฝนตกออกไปใส่บ่ได้ครับหาวัตถุดิบก็หาเพราะยากครับฝนตกซื้อปลากระป๋องมาต้มยำปลากระป๋องมีครับปลากระป๋องต้มยำเนาะปลากระป๋องก็มีต้มแม้ต้มใส่เส้นก็ได้เส้นนี่อยู่เส้นก็มีครับมีทุกอย่างครับอยู่นี่มันเป็นศูนย์รวมเมนูอีสานเกินห่างครับเนาะต้มยำมันก็มีนี่โอเคต้มคือไปน่านบ่ต้มใส่เส้นกินนั่นบ่เฮ็ดง่ายกินนี่ปลากระป๋องมีอยู่บ่หมูนี้ต้มโดยเชฟแมมสีครับปุ่นพี่น้องหมูเป็นหูหมูได้นี่แต่ว่ามันหลายมันก็เป็นหูเนาะครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดอยู่ให้กินครับมื้อนี้รอเชฟแมมสีเขาครับพี่น้องครับเชฟปอเดี๋ยวมื้อนี้เชฟปอจะโชว์ฝีมืออีกนะครับหลังจากที่เฮ็ดกล้วยจับไปแล้วครับเสียงอึ้งโคตรแล้วมันก็อยู่กลางป่าเนาะกลางป่าครับพี่น้องปลาเรื่อยๆต้นบักกอกครับนี่เด้บักกอกก็เป็นหน่วยเลยดิอยู่ใกล้นี่เมนูข้าวมือต้มน้ำมันออกไงอยู่เด้นี่ครับเกือบกับแนวกินถูกสุขลักษณะครับจูเจ็บปอต้มน้ำมันออกหน่อยซ้ำอุ่นมันนะครับน้ำมันจะออกไงเด้หอมแล้วเอาไปเลยบ่เอาไปคุณบ่มาพี่น้องมาแล้วคนเกี่ยวมาได้เลยได้นี่พักเกี่ยวในการเลยเราไหวบ่โอ้ยสามัคคีโอเคออกมาเลยเป็นยังใส่กระเทียมมันน้องปอเฮ็ดนั่นแซ่บยุ่นบ่เจ้าฮ้อนไหมจักแล้วมีคนชาว่าตามให้กันเลยตัวบักพริกนี่ไหมโอ้นั่นแหละครับพี่น้องครับ
ตำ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 แรกเราเชฟ ไปอีกที่ทุ่มบอกทักทอดทักทอดฟาด เอาฟาดนี่ยังครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดน้ำยำครับเดี๋ยวบักคอดเนาะนั่นแหละครับ โดยเชฟ มะนาว อาหารข้าวจากกุดลิงครับพี่น้องครับนั่นก็คือเชฟปอครับมื้อนี้จะเฮ็ดในเมนูยำหูหมูครับหูหมูนะครับพี่น้องเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงครับให้กับบักโดยบักแนวนะครับรสชาติมันจะออกไหนครับเชฟปอมันจะออก 3 รสเลย มันจะออกมี3 รสเข้มหลักเข้มบ่นะครับบีบบักนาวลงไปครับ บักหน้ามันสุกบ่เท่าใดเลมอนบ่ บักนาวมันก็เป็นสีนี่ เหมือนเลมอนเลยเลมอนอันพระเจ้าไหมพระเจ้าบ่ได้เอาอันนั้นเลย เลมอนมันแปลว่าอย่างเดียวนี่ ก็บักหน้าเลย ใช่ เลมอนอันนั้นเนี้ยที่เขากินกันเขาเอาแบบมันสีบอกไปแบบมันสุก กันมาไงเนาะเอาไปดูนี่พูดว่า หูอยู่ครับ บอก บ่ไป บอล เดียว ยัง กาฬสินธุ์กับอีหยังวะ BECC ดู เมื่อวานนี่เตะกับโพลิสบ่ ไม่นี่แหละ เมื่อวานเตะกับโพลิสมื้อนี้เตะกับบัน เราก็เขียนมา BECC ดูโพลิส โพลิสบ่เอาจะแม่นแล้วกันสิลงมือว่ะ ไอซิมบอ ซิมเลยเชฟ ไอซิมไง ไหน ต้องการรสได้ จิ้มตรงไหนนี่ปาด ใส่หยัง เสียบเลยล่ะ ตัว เอา พี่บีเดี๋ยวเราต้องใส่อันนี้ไปก่อนจะสูตรเล ต้อง ย เทียบจัดๆเข้มๆหวานๆอยู่นี่ใส่ วางสันติ เครื่องหลายนะ ได้แต่ อ้าว นี่เสียไปโดนเลยดิ พอย่ำไปแค่ที่แหลกอันเนี้ยย่างมันเปิดไปอยู่ข้าวไปใช้ข้าน้อย บอก ไอ้จิหูจากน้ำเนาะ อยากกินย่ำหอยแครงโอ้ยหอยแครงเอาแค่ร้านหน้ากันนะ กินแล้วก็ไปแข้งหอย แมนไม่ใช่เราใส่ตั้งนาน เอาบ่โอ้ยบ่หูดินี่ ให้ใส่ใส่ยำ ว่าแล้วก็มีใครอย่างนี้เลยแล้วมีหน่อยๆเนี้ย เอาซิมมันกันนะสุด เอาเลยไอ้พวกกินหมู ๆฮะเขาไปกินหมูเอาเฮ็ดเห็นหยังสะ เอาไปเฮ็ดกินนี่ล่ะเป็นไงครับเชฟขาดหยังครับ มันเอาพักลงนี่มันจัง เจ้ใส่ผมจะลงไปกันย่านมันจางกันนะ ไอ้ดิงต้องเอาส่วนมาดิส่วน เป็นไหนครับ ขาดอะไรครับผม จับอยู่ น่ะ บอก เชฟ ก่อนไว้นั่นไงเด้อ รายการนี้มาบ่ต้องห่วงครับเชฟอาหารข้าวของครัวเมนูอีสานกันหนังเอาอยู่แล้วครับคำเส้นมีเชฟอาหารหวานเด้อ ต้องบอกกินอ่ะ บ่โอ้มันเริ่มจะเป็นยำผักแล้วเดินี่ ทอดผัก ทอดผักเลยไหม ใช่ ก็ชี้ว่ากินข้าวโพดเนี่ย อีกาละแม่พายเห็ด ใส่เบอร์ฟูยาง เน่าวันละง่วยนี่ โอ้ขี้ไรเนาะ ขาหมูเด้นี่เดือดออกมาดูหน่อยจ้ะ โอ้โหสีสัน จับอยู่เอาใส่อีกก่อนนะ เอิ้นซีนี่ได้บ่นี่ ไป นิ่งซีนี่ ได้เอินมาลวด งั้นมาขายตะลุกันก็ ซื้อน้ำแข็งมาเงินแล้ว คนรู้บอก บอกแล้วสิ โอ้เมนูนี่ถือว่าเด็ด บ่เผ็ดปานใดเนาะ จะเรียกตะมัก แม่นบ่ เอาสิตำมักแตง บ่ อี เผ็ ก ดปานใด เด้อ เขาเน้นผักครับพี่น้องครับ เพราะว่า
มื้อนี้เป็นอาหารแบบคลีนครับคลีนนี่ไม่เหลือแล้วครับ ครับแล้วเอ็มเฮ็ดหยัง นอนแล้วนี่ ห่วยคือบอกมาผีแน่มาเดี๋ยวนี้เอาสิผ้าเกิดโพใช่มาเงี้ยเอาซื้อน้ำแข็งมาจาก10 บาทแน่น้องน้ำแข็ง10 บาท เพิ่นสิมาบ่ล่ะ ยูไซก็ได้ บอกซื้อน้ำแข็ง มาแต่อื่น เป็นไงครับเชฟเป็นไหนครับ อันดับอยู่ แซ่บอยู่เนาะฝีมือเจ้าของเนาะ เอาปลาไปหรือเปล่าบ่ละ เป็นไงครับรสชาติได้การแล้วพร้อมเสิร์ฟ พ่อเป็นไรอย่าซิมดู เรียบร้อยครับบัดนี้กินครับบัดนี้ เอาเนี้ยกินก็ต้องกินเพราะว่านี่ชื่อหมูย่อแกงในตลาดให้เนี้ยกินก็ต้องกิน จิ้มกันนะอัน กินจะปลาทูอ่ะ แกงเส้นร้อนแต่ว่าเป็นตะเสียบของหมออยู่อื้อหือ จางบอกเถิงบอกกินเอาเลย บ่ท่านกินจะเฝ้าตายตายก่อนยังกิน พี่จะแหวงอะไร สุดยอดแซ่บสุดแนว เอาข้าวเหนียวเอาเจ้าเอาที่ไหนเสือมาสอน มาครับพี่น้องกินข้าวเชฟเฮาแต่ละคนก็โพดโพยหลีข้าวเหนียวไม่ฮ้อนๆจะไม่แนวกินข้าวเหนียวอยู่ในนอนนี่เนาะอันนี้แซ่บนี่ของโปรดผมเลยนี่ ตำปลา ตำปลาดุกใส่บักม่วงดีนะมันก็สิดีว่าสัน คุยแซ่บ อันนี้จับมาละในตลาดรองค่ำ นี่แซ่บไรล่ะแต่ว่าเกือบเด้อเกือบเค็มแต่กันอิ่มนี่ ของรถจับว่าคอยแก่อันนี้นี่ในตลาดรองค่ำเนี่ยจับเลย ล้มแล้ว ไอ้ลุงก็คุณแม่เขานอนต่อหรอ เบ้ยน้องกบ ติดปาก กบมึงอึงมาครับกินข้าวกัน เดี๋ยวไปก่อนพี่เตาแก๊สบ่มันจะไฟใหม่กล้วยไหม ไปเบิ่งก่อนไปที่ ปลากระป๋องโพดเนาะ แล้วพอเป็นตะเขาออกแกมแม่นี่หรอคืออะไรก็ได้ พี่บ้องล่ะตำแตงเชฟบี คุณแม่เราไปเอิญอยู่ดีแม่ดีไม่คิดได้ยังไงเดี๋ยวกินเนาะมันคือจังเนื้อขาวร้ายเหรอ
ทอดกับบักอุ่นแล้วเป็นที่จังเนื้อของร้าน นี่กินมะนาวโจก นี่ยังว่ามาม่าโจก มะนาวโจกโจกครับนี่หยัง นี่ เอาล่ะหลายอย่างเลยเนาะก็คือดีนี่หยังนะ เฮ็ดแนวกินยามหิวเด้ นี่กระเทียมอันนั้นกระเทียม ย่านบ่อิ่ม อืม ข้าวหมูร้อน ที่ไหนก็มีแท้ ๆไปน้ำพาเด้อผู้เดียวเมื่อกันก็นั่งเรียนไฮโลของผมโอ้ยพากันถึงบ่นี่บ่ถึงเนาะนี่เชฟปอโชว์ฝีมือกัน ไอ้แกเอาย่าผ้าออกแล้วนะเจ็บปอดเจ็บอันแม่มันอยู่ด้านหลังน่ะโอ้ยอดเลย พี่นายตรวจเบาหวานความดันน่ะ เวลาเราบอกออกงานหรอกถึงกว่าถึงนี่ก็ไปไล่ อืม เวลานะเป็นอย่างเนี่ยเราไปดูกันเป็นอย่างอื่น เราก็อยู่นี่ตะโดนแล้ว เ